กาสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุนเมื่อวานจะอยู่ไกลเป็นพี่น้องทางประเทศทางลาวเมื่อสุขุนพี่น้องวันนี้ก็มาพอกับน้องสาวติดบ้านนาหลานเราพี่น้องวันนี้ก็ไม่กินข้าวซอยน้ำกันพี่น้องมาพี่น้องไม่กินข้าวตำมะฮุ่งพี่น้องอกตับหมูพี่น้องแล้วก็สินค้าพี่น้องเนาะซื้อมาจากตลาดเนาะสำคัญพอดีเมื่อเช้าไปชมพอสูตรโคเชล่าพี่น้องได้วันนี้คือก็เลยซื้อสมพักเลยเดี๋ยวมีมะฮุ่งตำเจ้านี่เคยซื้อกินตลอดพี่น้องมันว่าแซ่บชิมนี่แล้วมันก็เสียบข้างในพี่น้องข้างในไก่ผัดบะเดที่ข้าวเหนียวพี่น้องมาพี่น้องอนุญาตกินข้าวกินปลาแล้วพี่น้องเนาะมีตะมุงอบตับหมูล่ะค่ะสมพักพี่น้องมาอนุญาตกินข้าวด้วยพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเผ็ดรีบพี่น้องไก่ที่ดำนาเลยพี่น้องเอ้ยพวกเรา10,000จะมันแบบก็ตำโมพี่น้องคุณพระเชือกไทยจะหอมเนาะเมื่อวานเนี่ยฝนลิ่นแต่มันนี่แดดค่ะขาดน้ำมันแดด
หืมไอ้พวกป้ากระสมไอ้พวกป้ากระสมมึงไปบอกกับบ้าอยู่เป็นมันน่าเผื่อมึงไปบอกกับบ้าลูกเราจะกินถั่วผักไม่อยากกับเขาแล้วที่จำหูบอกกินมาแม่แบบถ้าเขาทำลูกจับสักทีเขาไปรักเสียหน่อยก็มันฟิกเดียวถุงผักช่วง10 บาทช่วง10,000 กีบพี่น้องกินน้อยนะคะเจ้านี่ฮะพี่เคยกินน้ำหลังให้แสบน้องไม่ให้ฮะมานะมันจะเจี๊ยบตาเนาะมาย่างแรกนี่โอ้กินดีๆตัวลูกถ้าคำนะถ้าคำนะถ้ามูนี่มันขาดทั้งหมดอย่างละอะไรล่ะจกอะไรไงจกทำสมัครเลยอยากขอ
พวกบอกจะบอกฮะพวกบอกว่าไงไปนั่นไปฮะบุญไปนะแบบนี้แบบนี้ ไปบุญบุญอยู่ไหนมั่วฮะมั่วบุญอยู่นะมั่วมั่วพอดีนะดูมั่วบุญรักปะมั่วพอดีมั่วมาไว้ประชาตลุมั่วไปปาก อุ้ยมั่วพอไปพักเลยดิมั่วบุญมองบุญทำไมล่ะบุญดังจะบ่าวอะไรให้จะบ่าวอะไรจะบ่าวอะไรจะบ่าวอะไรมอไปพักบ้างรถไปไทยไทยมันเป็นเนาะไก่มันเดินแห้งอะไรเป็นดอกมันหอมแหละที่หอมน่ะเปิดออกเอามาใส่
พักเลยที่เมื่อยังประตูอยู่พี่น้องจะได้กินเธอกินน้ำแกงแล้วที่เมื่อยังแสบเลยวะกระบอกกับใบลายนิดหน่อยกระบอกผูร่างบัตรเจอกันคลิปหน้าพี่น้องวันนี้กับทีมของทุกทีจบลงเชิงเพลงพี่น้องวะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย